สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาลิมิเต็ดเรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะความคืบหน้าล่าสุดป้าบูหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชนโดยได้โพสต์ข้อความที่ว่าพรุ่งนี้ไปทัวร์ที่นี่กันค่ะไปถามว่าเทศบาลกุดเรือคำออกใบอนุญาตก่อสร้างให้จำเลย2 ผัวเมียสร้างจิตหงุดหงิดนั่นถูกต้องตามระเบียบหรือไม่อย่างไรอนุญาตให้สร้างทั้งที่ไม่มีวิศวกรคุมงานโดยป้าบุหลันนั้นได้ไปสอบถามในเพจสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดสกลนครเข้าไปสอบถามที่ว่าเรียนท่านผู้ที่เกี่ยวข้องดิฉันได้รับทราบการขออนุญาตก่อสร้างรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่ในที่ดินของนางสมพรลาภูที่บ้านจำปาดงเหนือว่ามีเรื่องไม่ปกติเช่นอนุมัติภายในวันเดียวยื่นขอวันที่26อนุมัติวันที่27โดยที่ใบยื่นขอไม่มีการระบุวิศวกรคุมงานก่อสร้างและตลอดเวลาที่ทำการก่อสร้างไม่ปรากฏว่ามีวิศวกรผู้มีวิทยาฐานะมาดูแลควบคุมการก่อสร้างแต่อย่างใดดิฉันใคร่ขอความกรุณาให้ทางจังหวัดและผู้เกี่ยวข้องให้ตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยและยังมีการแนบเอกสารด้วยทางสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดสกลนครได้ตอบกับป้าบุหลันว่าทางคุณที่ส่งข้อความถึงเราจะพยายามตอบกลับถึงคุณโดยเร็วที่สุดหลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไปชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่าเป็นกำลังใจให้เทศบาล FC ลุงป้าคุณวึงแหวงได้มีการตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่าเราก็รักลุงค่ะป้าบุหลันได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกันโดยแสดงความคิดเห็นที่ว่าให้กำลังใจจิตหงุดหงิดด้วยสิคะอาจจะถูกทุบก่อนได้บวงสรวงเป็นกำลังใจให้คุณเช่นกันที่โป๊ะขยันอวยแบบเงาๆนี่ไม่จริงทำไม่ได้หรอกนะมาให้กำลังใจยังผิดที่ผิดทางถามหน่อยค่ะง่าวจริงหรือแกล้งคะสิ่งหนึ่งที่เห็นชัดๆตอนเรียนอย่ามัวแต่แอวผู้แอวสาวเห็นชัดๆคุณภาพ FC ใครบางคนทำไหมทำไมถึงทำให้ลุงคนนั้นคดีงอกรัวๆปึกง่าวขยันแบบโง่ๆอวยไม่ดูตาม้าตาเรือและสุดๆก็คือหน้าต้องไร้ยังอายถ้าทำอะไรให้ถูกต้องก็ไม่มีคนร้องเรียนหรอกที่ผ่านมาเคยทำอะไรถูกต้องบ้างไหมผิดแล้วผิดอีกคนดีบริสุทธิ์ที่ไหนจะโดนตัดสินให้รอลงอาญาหลายคดีคิดสิคิดโดยได้มี FC ของนายชัยพลและแตนเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของป้าบุหลันกันอย่างล้นหลามซึ่งจะเห็นได้ว่าที่เขาได้เข้ามาคอมเมนต์และตอบกับป้าบุหลันนั้นบ้างก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่กุดเรือคำและก็พูดถึงว่าป้าบุหลันนั้นกลั่นแกล้งนายชัยพลและเป็นที่สังเกตว่าเหตุใดผู้คนเหล่านี้เข้ามาคอมเมนต์ซึ่งแต่ก่อนนั้นไม่ได้เข้ามาคอมเมนต์เลยหรืออาจจะเป็นเพราะว่าทางด้านของแตนไปไลฟ์สดแล้วพูดถึงว่าทางฝั่ง FC ทีมงานทนายประชาชนนั้นมีการรวมตัวกันหรือชุมนุมการเรียกกันให้ไปร้องเรียนจึงเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทาง FC ของนายชัยพลเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าป้าบุหลันและระหว่างที่มีการไลฟ์สดแตนมีการพูดถึงป้าบุหลันและกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชนต่างๆนานาเอาเป็นว่าเราไปรับฟังบางช่วงบางตอนที่แตนมีการปลุกระดมเหล่า FC
ให้มีการแห่กันมาตอบคอมเมนต์ป้าบุหลันและมีการแสดงความคิดเห็นที่ดูว่าเหมือนเป็นการท้าทายชุมยกพวกตีการอะไรประมาณนี้นะเพจนี้ก็บอกเฮ้ยมาเราไม่ไหวแล้วนะทำอะไรทุกที่ทุกทางแล้วก็ทำมันไม่ได้มาพวกมารวมตัวกันไปถล่มมารวมตัวไปถล่มนะถล่มอะไรคะทุกคนถล่มเพจของเทศบาลเนี่ยทุกคนเขาเรียกว่าขี้แพ้ชวนตีนะอันนี้เขาเรียกขี้แพ้ชวนตีนะคือนั่นแหละก็เรียกคนแบบหมดหนทางนะจะทำแบบว่าเอาให้ถึงที่สุดนะเอาให้ถึงที่สุดนะแล้วก็เนี่ยถ้าจะเรียกหมาหมูก็ได้นะแต่หมูน้อยๆนะเป็นหมาหมูที่หมาหมูน้อยๆนะในเพจเนี่ยแหละเพจทำลายประชาชนนี่แหละนะน่าสมเพชมากนะไม่ใช่ว่าน่าจะเพจมันเป็นเขาไม่เรียกว่าเพจนะเรียกว่าน่าสมเพชมากเลยนะอะไรก็ได้อะไรก็ได้คือป้าเห็นแล้วแบบว่าคุณใช้วิธีที่มันสกปรกซ้ำแล้วซ้ำเล่านะใช้วิธีสกปรกซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันไม่ใช่วิธีของคนดีคนที่เขาแบบว่าพี่ต้อยขอบคุณค่ะนะมันไม่ใช่วิธีทางของคนที่เขาคิดดีทำดีเขาทำกันนะชื่อเพจนี่เปลี่ยนได้แล้วนะชื่อเพจนี่เปลี่ยนได้แล้วนะมันไม่ใช่วิธีของคนที่มีความคิดดีๆเขาทำกันคุณจำนงของคุณค่ะนะเขาเรียกสันดานหมาภาษาว่านะสันดานมันยังขุดง่ายนะคะแต่ว่าสันดอนนี่ขุดไม่ได้เลยนะแสดงว่าคนที่ดูแลเพจนี้นะสันดอนแบบเป็นสันดอนแล้วไม่รู้จักดูแลลูกเพจนะสนับสนุนให้ทำอะไรที่มันแบบว่าย่ำแย่ขนาดนี้นะใช่ไหมก็ฝากให้กำลังใจนะคะเพจเทศบาลกุดเรือคำหรือเปล่านะอ๋อไม่ใช่เพจป้าเขาเรียกเปรตเปรตที่สิงสถิตอยู่ในเพจใช่ไหมบรรดาเปรตที่สิงสถิตอยู่ในเพจนะคือเขานั่นแหละมันแสดงถึงตัวตนของคนในกลุ่มเพจนั้นๆนะคะว่าคุณใช้วิธีที่มันสะอาดสะอ้านกว่านี้ไม่ได้นะคือโอ้โหนะจะทำยังไงมันได้นะปัญญาก็มีแต่โพสต์ลงหาทุกวิธีทางนั่นแหละนะป้าเห็นเป็นส่งมาให้ก็น่าจะสามสี่โพสต์นะที่โพสต์มานะเนี่ยคนมันคิดไม่ดีคนคิดไม่ดีปั๊บการกระทำไม่ดีมันก็ออกมานี่เน้นย้ำไปถึงคนที่ดูแลเพจด้วยนะจิตใจเนี่ยนะคะต้องปรับปรุงหน่อยนะต้องใช้ผงซักฟอกล้างหน่อยนะไปฟอกหน่อยหรือว่าคนที่ชอบอะไรนะเรื่องฟอกเลยนะนั่นน่าจะไปฟอกไอเพจนี่ดูบ้างนะเนี่ยมันดูสกปรกพอนะคนที่นั่นน่ะนะลองไปฟอกไอเพจดูหน่อยสิเนี่ยมันจะสะอาดสะอ้านขึ้นหรือเปล่าคือกับชาวบ้านคนนึงเนี่ยคุณเอาเป็นเอาตายนะคุณเอาเป็นเอาตายเลยนะไม่ได้อย่างนึงต้องอย่างนึงนะไปบีบเจ้าหน้าที่บีบอะไรพวกนี้นะคุณใช้เขาเรียกว่าอะไรพี่ต้อยของคุณค่ะนะถ้าเราดูหนังดูละครนะดูหนังดูละครเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรเตี้ยๆนะไม่ได้พูดถึงเดี๋ยวเสื่อมไปถึงนั้นละครพูดถึงละครจริงๆว่าจะไม่อยากจะพูดแล้วนะเมื่อกี้มีคนมาสะกิดอารมณ์ไม่พูดหน่อยรู้สึกว่าย่ำแย่นะขนาดลุงกับป้านะโดนขนาดนี้นะโดนทั้งโดนยำโดนด่าโดนว่าโดนอะไรสารพัดสารเพโดนแจ้งโดนร้องนะป้ายังไม่ใช้วิธีต่ำๆในการที่จะรังแกคนหนึ่งเลยนะลุงกับป้ายังไม่ใช้วิธีต่ำซามเลยก็เรียกว่าได้หรือว่าวิธีสกปรกนะในการที่จะทำให้คนนั้นคนนี้เขารู้สึกผิดนะเขารู้สึกถึงอะไรพูดยากนะพวกนี้เนาะการศึกษามันสูงเกินไปแต่จะบอกอีกแบบนึงก็คือว่าการศึกษามันสูงเกินไปหรือว่ามันไม่มีการศึกษาเลยแต่จริงๆคนที่ไม่มีการศึกษาจริงๆจิตใจดีๆความคิดดีๆนี่ก็มีเยอะนะมันเรียนมากเกินไปนะก็ป้าเห็นแล้วป้ารู้สึกว่าเวทนามากคือคุณทำอะไร
คนสองคนไม่ได้ คุณก็ไปบีบสภาวะแวดล้อมรอบข้างอะสิ่งแวดล้อมรอบข้าง คุณก็ไปบีบโน่นบีบนี่อยู่บีบเพื่อให้เขาที่จะมารู้สึกไม่ดีกับลุงกับป้ากับชาวบ้านคนหนึ่งนะที่ไปอาศัยในพื้นที่นั้น คุณกะจะให้เราอยู่กกอกก็ไม่ได้อยู่จำปาดงก็ไม่ได้ อยู่ไหนก็ไม่ได้ในแผ่นดินนี้ใช่ไหมนี่ใช่ไหมความเป็นคนของคุณเนี่ยปักไอ้น้ำมือก็พิมพ์ไปโพสต์ไปโพสต์ไปโดยที่ไม่มีความมนุษยธรรมไม่มีในหัวใจเลย ไม่มีในพฤติกรรมในกมลสันดานคือดูแล้วนะเพจนี้มั่วซั่วมากจริงๆก็ถ้าจะบอกว่าพูดไปเท่าไหร่เขาก็ไม่ฟังหรอกนะพูดไปเท่าไหร่มันก็คิดไม่ได้หรอกพูดไปเท่าไหร่มันก็ไม่มีจิตสำนึกหรอกอันนี้ป้าก็เข้าใจนะเพราะเท่าที่ป้าดูมาเนี่ยจิตใต้สำนึกของคนพวกนี้เนี่ยไม่มีมันไม่มีจริงๆนะไอจุดที่มันจะทำให้เป็นประโยชน์กับประเทศชาติเยอะแยะมากมายมันไม่ทำมันไม่ทำนะมันชอบมาย่ำยีแล้วก็รังแกคนอื่นอยู่ทุกวันเนี้ยทำเพจขึ้นมาให้มันสร้างสรรค์หน่อยให้มันสมกับชื่อหน่อยนะไปทำอะไรให้ประเทศชาติมันเจริญรุ่งเรืองเข้าไปอันไหนที่มัน